بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي من على من يشاء من عباده بطلب العلم الشرعي وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم وصلى الله وسلم على القائل من يرد الله به خيرا يفقه في الدين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة أحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله พี่น้องที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณและก็ชุกรต่อ Allah سبحانه และ تعالى ที่ Allah سبحانه และ تعالى ได้ให้เรามีชีวิตในค่ำคืนนี้ได้มีโอกาสมาศึกษาหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมร่วมกันนะครับพี่น้องที่ Allah سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่านถ้าหากว่าเราถามว่าอะไรคือความประเสริฐของการศึกษาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแน่นอนว่าคงจะมีหลายความประเสริฐที่เราสามารถที่จะระบุให้กับพี่น้องได้ในค่ำคืนนี้นะครับเบื้องต้นก่อนที่เรานั้นนะครับจะเข้ามาสู่เนื้อหานะครับในหัวข้อที่เราจะพูดคุยในค่ำคืนนี้เราจะมาฟังสักประมาณ 2-3 อย่างนะครับหรือพี่น้องที่สามารถที่จะระบุได้ในค่ำคืนนี้นะครับว่ามีความประเสริฐอะไรบ้างนะครับมีความประเสริฐอะไรบ้างหรือใครบ้างที่พอที่จะมีความรู้นะครับและก็พอที่จะตอบได้ว่าคำถามก็คืออะไรคือความประเสริฐของการเรียนหะดีษนะครับแน่นอนว่าความประเสริฐของการเรียนอัลกุรอานอ่านอัลกุรอานนะครับอาจจะมีมากมายนะครับและก็พวกเราก็คงรู้กันดีแต่สิ่งที่อยากจะถามพี่น้องในค่ำคืนนี้นะครับพี่น้องที่กำลังรับฟังอยู่นะครับก็สามารถที่จะแจ้งได้ว่านะครับฟังจากไหนบ้างเสียงชัดเจนหรือเปล่าอย่างไรนะครับและก็สามารถที่จะร่วมกันแชร์ส่งต่อความดีนี้ให้กับพี่น้องคนอื่นๆได้มีโอกาสศึกษาร่วมกับเราในค่ำคืนนี้อินชาอัลลอฮ์และก็ญะซากุมุลลอฮ์ค็อยรันญะซาคำถามนะครับอะไรคือความประเสริฐของการศึกษาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับใครตอบได้อินชาอัลลอฮ์มีรางวัลนะครับใครตอบได้อินชาอัลลอฮ์มีรางวัลโอเคเอาแบบนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเฉลยคำตอบในช่วงสุดท้ายหรือผมจะเกริ่นความประเสริฐก่อนนะครับในเบื้องต้นนี้นะครับ1ข้อแล้ว1ข้อที่ผมบอกตรงนี้เนี่ยพี่น้องไม่นับนะครับไม่เอาสิ่งที่ผมตอบหรือได้บอกไปให้กับพี่น้องนะครับพี่น้องจะต้องเอาคำตอบที่นอกเหนือจากคำตอบที่ผมได้จะกล่าวหรือจะบอกในหลังจากนี้นะครับสำหรับความประเสริฐของการศึกษาวิชาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นความประเสริฐที่รองลงมาเป็นวิชาที่มีความประเสริฐรองลงมาจากวิชาอัลกุรอานนะครับเพราะวิชาอัลกุรอานเราเรียนเกี่ยวกับอะไรครับเราศึกษาเกี่ยวกับพระดำรัสของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى คำพูดของอัลลอฮ์นะครับดังนั้นคำพูดของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่เราได้เรียนที่เราได้ศึกษากันเนี่ยย่อมมีความประเสริฐมากเป็นพิเศษเหนือกว่าความรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับคำพูดหรือคำดำรัสของใครก็ตามแต่ในโลกดุนยานี้เพราะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى คือพระเจ้าของเราเพราะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى คือผู้ทรงสร้างเราดังนั้นดะอิลมูในช่วงวันจันทร์ที่เราศึกษาหรือตะดับบุรอัลกุรอานร่วมกันเพื่อที่เรานั้นจะศึกษาคำดำรัสของผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเรานั่นก็คืออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالىนะครับดังนั้นอะไรคือความประเสริฐของอัลหะดีษความประเสริฐของการศึกษาแสวงหาความรู้หะดีษนั่นก็คือการที่เรานั้นกำลังศึกษาคำพูดหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับ ตัวบุคคลที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรักมากที่สุดนั่นก็คือท่านนบีมุฮัมมัด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นการศึกษาวิชาหะดีษคือการที่เรากำลังศึกษาคำพูดอิริยาบถการกระทำหรือชีวิตทั้งชีวิตของมนุษย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักมากที่สุดนั่นก็คือท่านนบีของเรามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับดังนั้นเรากำลังศึกษาคำพูดของท่านนบีเรากำลังศึกษาการปฏิบัติของท่านนบีเรากำลังศึกษาชีวิตของคนที่ดีที่สุด the best man of the world นะครับมนุษย์ที่ดีที่สุดนั่นก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมนุษย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันมนุษย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการันตีแล้วเนี่ยว่าเป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดว่าอินนะกะละอะลาคุลุกินอะซีมแท้จริงแล้วเจ้าเนี่ยถือเป็นบุคคลที่มีจรรยามารยาทที่ดีงามยิ่งนะครับนั่นคือการรับรองการชื่นชมของอัลลอฮ์ที่มีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับดังนั้นเรากำลังศึกษาหะดีษของท่านนบีนะครับหนึ่งในความประเสริฐของการที่เรานั้นศึกษาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือการที่เรานั้นกำลังศึกษาชีวประวัติของบุคคลที่ดีที่สุดบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าหากสู่เจ้ารักฉันนะครับรักใครครับรักอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เนี่ยพวกเจ้าก็จงปฏิบัติตามเขามีชีวิตตามแบบเขาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในอัลกุรอานว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดหากนะครับพวกเจ้าสู่เจ้านะครับรักอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บรรดาอุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหากพวกเรารักอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالىฟัตตะบิอูนีก็จงปฏิบัติหรือมีชีวิตตามแบบอย่างของฉันในที่นี้แปลว่าใครครับแปลว่าหมายถึงใครครับหมายถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักอัลลอฮ์คือการตามนบีนะดังนั้นนี่คือสมการที่อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการถ้าหากว่าเรารักอัลลอฮ์คำตอบวันนี้ถ้าเราถามว่าพวกเราทุกคนรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมนะครับเราทุกคนก็จะบอกว่ารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิธีการล่ะอย่างไรคือการที่เรานั้นปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นแหละคือความรักแล้วเราจะปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับการที่เรานั้นร่วมกันศึกษาอัลหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะความหมายของอัลหะดีษนั่นก็คือคำพูดของท่านนบีการกระทำของท่านนบีการยอมรับของท่านนบีการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ปฏิบัติเองแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นบรรดาซอฮาบะห์ปฏิบัติแล้วยอมรับไม่ปฏิเสธการกระทำดังกล่าวเราเรียกว่าตักรีรการยอมรับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นซุนนะห์ของท่านนบีหรืออัลหะดีษเช่นเดียวกันสามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานเช่นเดียวกันนะครับหรือซิฟะห์คุณลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งที่เป็นบุคลิกและก็มารยาทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหรือชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้าที่จะฮิจเราะห์หรือหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮิจเราะห์ไปยังเมืองมะดีนะห์อัลมุนัววะเราะห์นะครับนี่คือความหมายของอัลหะดีษและนี่คือความประเสริฐของการศึกษาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับหะดีษที่เราจะศึกษาในวันนี้นะครับเป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับหัวใจของเรานะครับที่เกี่ยวข้องกับหัวใจของเราซึ่งหนังสือหรือตำราเอกสารที่เราจะนำมาใช้เพื่อที่จะศึกษาในรายการของเราเดอิลมูมาศึกษาอัลหะดีษกันเถิดนะครับนั่นก็คือเราจะใช้40หะดีษของอิมามอันนะวะวีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับอัลอิมามอันนะวะวีนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อของอัรบะอีนอันนะวะวียะห์นะครับอัรบะอีนอันนะวะวียะห์หรือ40หะดีษนะวะวีพี่น้องสามารถที่จะดาวน์โหลดตาม Google ได้ที่จริงวันนี้นะครับผมได้มีการเตรียมเอกสารนะครับไว้นะครับเกี่ยวกับบทเรียนที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาไทยเนี่ยได้บทเรียนมาทั้งหมดประมาณ24 ถึง 25 ข้อด้วยกันนะครับแต่บังเอิญไม่ครบอีกประมาณ 3-4 ข้ออินชาอัลลอฮ์ผมจะแชร์หลังจากนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับหะดีษบทแรกนะครับเป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับการงานของหัวใจนะครับการงานของหัวใจนะครับไม่รู้ว่าสามารถจะแชร์ได้หรือเปล่าผมจะแชร์ให้พี่น้องอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวลองดู
นะครับขึ้นมาหรือเปล่าบนหน้าจอโอเคนะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับนี่คือเอกสารที่ผมได้เตรียมไว้นะครับโอเคนะครับมาแล้วพี่น้องเห็นหรือเปล่าครับพยายามจะขยายให้พี่น้องได้เห็นนี่เป็นหะดีษบทแรกที่เราจะศึกษานะครับร่วมกันในค่ำคืนนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ซึ่งเป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับหัวใจของเรานะครับหัวใจมีส่วนสำคัญมากและก็เป็นอวัยวะที่สำคัญมากในหัวใจของเรานะครับหะดีษบทนี้นะครับเป็นหะดีษที่พูดถึงการงานของหัวใจนะครับซึ่งที่จริงแล้วผมได้ทำเป็นสีอย่างสวยงามเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เห็นนะครับและก็ได้ดูนะครับโอเคนะครับหะดีษที่หนึ่งการงานทั้งหลายขึ้นอยู่กับเจตนานะครับการงานทั้งหลายขึ้นอยู่กับเจตนานะครับอันอามีริลมุอ์มินีนอบีฮัฟซินอุมารบินอัลค็อฏฏอบรฎิยัลลอฮุอันฮุقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه رواه الإمام البخاري และก็อิหม่ามมุสลิมนะครับนี่เป็นหะดีษที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้ครับหะดีษบทนี้นะครับพูดถึงเกี่ยวกับเจตนานะครับความสำคัญของหะดีษบทนี้นะครับความสำคัญของหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่อุลามะในอดีตให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเป็นหะดีษที่มีความสำคัญในอิสลามเป็นอย่างมากเนื่องด้วยกับบทบัญญัติในวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามโดยเฉพาะภาคอิบาดะห์วันนี้นี่ต้องมีความเชื่อมโยงกับหะดีษบทนี้การละหมาดเกี่ยวโยงกับหะดีษบทนี้การอาบน้ำละหมาดเกี่ยวโยงกับหะดีษบทนี้การถือศีลอดการทำฮัจญ์การจ่ายซะกาตการอ่านอัลกุรอานการซิกรอิบาดะห์หรือการงานต่างๆที่เราได้ปฏิบัติไปเพื่อเป็นการใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหะดีษบทนี้นี่มันเกี่ยวข้องนะครับมันเกี่ยวข้องด้วยเหตุนี้อัลอิมามอัชชาฟิอีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาซึ่งเสียชีวิตในปีที่204ฮิจเราะห์นะครับท่านได้กล่าวว่าฮาซัลหะดีษซุลุซุลอิลมีหะดีษบทนี้เนี่ย1/3ของความรู้ทั้งหมดในศาสนาอิสลามนะครับในศาสนาอิสลามเนี่ยความรู้ทั้งหมดนะครับ1/3มีความเชื่อมโยงมีความเกี่ยวข้องกับหะดีษบทนี้นะครับด้วยเหตุนี้เองอัลอิมามอัลบุคอรีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ตะอาลาให้ความสำคัญกับหะดีษบทนี้อุลามะผู้รู้อิสลามในอดีตให้ความสำคัญกับหะดีษบทนี้เป็นอย่างมากโดยที่พวกเขาได้เอาหะดีษบทนี้เนี่ยมาเป็นหะดีษลำดับแรกเลยในหนังสือของพวกเขานะครับลำดับแรกๆเลยในหนังสือของพวกเขาอัลอิมามอัลบุคอรีนะครับเอาหะดีษบทนี้มาเป็นหะดีษบทแรกเช่นเดียวกันในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านนะครับในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านก็เอาหะดีษบทนี้เหมือนกันมาเป็นหะดีษบทแรกนะครับมาเป็นหะดีษบทแรกและก็อัลอิมามอันนะวะวีใน40หะดีษในริยาดุศศอลิฮีนอัลอิมามอันนะวะวีก็ได้เอาหะดีษบทนี้เหมือนกันมาเป็นหะดีษบทแรกในการที่จะเริ่มต้นหนังสือของท่านนะครับนี่คือความสำคัญของหะดีษบทนี้นะครับเป็นหะดีษที่อัลอิมามอัลบุคอรีในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านนะครับได้เอามานำเป็นอันดับแรกนะครับวันนี้เราเปิดหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีนะครับพี่น้องเราเปิดหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีเราเปิดหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีนะครับวันนี้เราเปิดหะดีษแรกที่เราพบเจอหมายเลขหนึ่งเลยก็คือหะดีษบทนี้อินนามัลอามาลุบินนียาตหะดีษที่เกี่ยวข้องกับการตั้งเจตนาหรือการเนียดนะครับอีกท่านหนึ่งอัลอิมามอับดุลเราะห์มานบินมะฮดีนะครับเสียชีวิตในปีที่198ฮิจเราะห์เขาก็ได้เคยกล่าวนะครับเขาก็เคยกล่าวว่าถ้าหากว่าฉันเนี่ยจะเขียนหนังสือที่มันมีหลายบทนะครับบทที่1บทที่2บทที่3บาบที่1บาบที่2บาบที่3เนี่ยแน่นอนฉันจะเอาหะดีษบทนี้เนี่ยให้มีอยู่ในทุกบทเลย
นะครับเอาหะดีษบทนี้ให้มีอยู่ในทุกบทบับหรือบทหนึ่งก็เอาหะดีษบทนี้นำก่อนบทที่สองเอาหะดีษบทนี้นำก่อนหรือใครก็ตามเขาได้กล่าวว่าหรือใครก็ตามที่ต้องการที่จะประพันธ์หนังสือเขียนหนังสือนะครับก็สามารถที่จะเริ่มต้นก็ขอให้เขาเนี่ยเริ่มต้นด้วยกับหะดีษบทนี้อินนัมัลอามาลุบินนียาตนะครับการงานทั้งหลายขึ้นอยู่กับนียะห์เจตนารมณ์เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้เราถ้าว่าเราจะเขียนหนังสือนะครับเป็นหนังสือที่เราจะมอบประโยชน์หรือสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นนะครับสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นหมายถึงว่าหนังสือตำราของเราเนี่ยคนอื่นมาอ่านคนอื่นจะได้รับประโยชน์จะได้รับความรู้จากตำราของเราหนึ่งในสิ่งที่จะบ่งบอกว่าตำราที่เราจะเขียนที่เราจะประพันธ์ขึ้นมาเนี่ยดูที่เนียดของเราด้วยเหตุนี้เองนะครับถ้าหากว่าเราจะเขียนหนังสือเล่มแรกก่อนหน้าที่เราจะเขียนเนื้อหาทั้งหมดเลยคอนเทนต์ทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาหนังสือของเราเนี่ยให้เราเริ่มต้นด้วยกับหะดีษบทนี้เพื่ออะไรครับพี่น้องเพื่อที่เราจะได้คำนึงถึงความอิคลาสเจตนาของเราเป็นลำดับแรกเรากำลังจะเขียนหนังสือนะเราจะเขียนหนังสือชีววิทยาเราจะเขียนหนังสือคณิตศาสตร์เนี่ยในที่สุดแล้วเจตนารมณ์หลักในการที่เราจะเขียนหนังสือเพื่อที่จะให้คนที่อ่านหนังสือของเรานั้นเข้าใจและก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเนียดของเรานะครับสิ่งหนึ่งที่จะเป็นการบ่งบอกว่าตำราของเราหนังสือของเราเอกสารของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เป็นที่ตอบรับโดยผู้คนที่จะนำมันมาอ่านหลังจากที่เราเขียนเสร็จเนี่ยขึ้นอยู่กับเจตนาหรือความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจของเราในการประพันธ์หรือเขียนตำราดังกล่าวนะครับนี่คือความสำคัญของหะดีษนะครับของหะดีษบทนี้ประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สองเกี่ยวข้องกับหะดีษบทนี้นะครับอันอามีริลมุมินีนนะครับเราจะเข้าเนื้อหาหะดีษแล้วนะครับพี่น้องที่กำลังติดตามไลฟ์นะครับในขณะนี้นะครับซึ่งสามารถที่จะจดสามารถที่จะเอาหนังสือจดได้อินชาอัลลอฮ์นะครับกัยดุลอิลมะบิลกิตาบะห์ให้เราทำการจดบันทึกความรู้ของเราที่เราได้รับด้วยกับการเขียนนะครับบันทึกไว้นะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้ทบทวนวันหนึ่งที่เราอยากจะทบทวนวันหนึ่งที่เรานั้นจะถ่ายทอดวันหนึ่งที่เราจะสอนให้กับผู้คนนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับกัยดุลอิลมะบิลกิตาบะห์นะครับจงบันทึกมัดความรู้ของเราเนี่ยด้วยกับการที่เรานั้นเขียนมันบันทึกมันนะครับโอเคเราจะไปนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยคืนนี้ให้เราเนียดว่าเรากำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับเรากำลังเรียนหนังสืออยู่ซึ่งการเรียนการสอนในรูปแบบวิชาการเนี่ยอาจจะไม่ดุเดือดนะครับเหมือนกับการที่เราบรรยายโดยที่ไม่ได้เป็นการเรียนหนังสือนะครับถ้าบรรยายหรือคุตุบะห์เนี่ยมันจะดุเดือดนะครับแต่วันนี้เราเป็นการเรียนศึกษาร่วมกันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องเราจะไปกันต่อนะครับอันอามีริลมุมินีนนะครับอบีฮัฟซินนะครับอันอามีริลมุมินีนอบีฮัฟซินอุมารบินอัลค็อฏฏอบอามีริลมุมินีนแปลว่าอะไรครับนะครับพี่น้องเห็นหรือเปล่าสีแดงนะครับอามีริลมุมินีนนะครับอามีริลมุมินีนสีแดงซึ่งแปลว่าผู้นำของบรรดาศรัทธาชนทั้งหลายนะครับอามีริลมุมินีนผู้นำของบรรดาศรัทธาชนทั้งหลายอามีรแปลว่าผู้นำอัลมุมินีนหมายถึงพวกเรานี่แหละที่ศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Taala นะครับที่ศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa Taala เราในฐานะที่เป็นนะครับผู้ศรัทธานะครับซึ่งฉายานี้นี่ท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้รับเป็นคนแรกนะครับได้รับเป็นคนแรกถามว่าทำไมท่านอุมัรถึงได้รับฉายานี้เป็นคนแรกนะครับเพราะทั้งที่อบูบักรอัสซิดดีกท่านอบูบักรอัสซิดดีกเป็นคอลิฟะห์หลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตแต่ทำไมอบูบักรไม่ได้รับฉายานี้นะครับฉายาที่ท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้รับนะครับนั่นก็คือคอลิฟะตุรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอบูบักรเนี่ยได้รับฉายาคอลิฟะห์นะครับคอลิฟะห์แปลว่าผู้ที่ทำหน้าที่ทดแทนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ทดแทนท่านนบีผู้แทนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่อามีรุลมุมินีนคนแรกที่ได้รับฉายานี้ก็คือท่านอุมัรบินอัลค็อฏฏอบเป็นคอลิฟะห์ท่านที่สองนะครับเป็นคอลิฟะห์ท่านที่สองก็คือแปลว่าผู้นำของบรรดาศรัทธาชนทั้งหลาย
นะครับซึ่งคนที่จะได้รับตำแหน่งหรือจะได้รับการกล่าวขานว่าเป็นอามีรุลมุมินีนได้เนี่ยจะต้องได้รับตำแหน่งอัลอิมามะตุอัลอุซมาผู้นำสูงสุดจะต้องได้รับตำแหน่งผู้นำสูงสุดในศาสนาอิสลามก่อนเพราะในศาสนาอิสลามไม่มีตำแหน่งใดที่จะสูงที่สุดนะครับมากไปกว่าอัลอิมามะตุอัลอิมามะอัลอุซมาตำแหน่งผู้นำสูงสุดนะครับตำแหน่งผู้นำสูงสุดนะครับเพราะเป็นตำแหน่งที่กำลังทำหน้าที่แทนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกำลังทำหน้าที่แทนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำหน้าที่แทนนบีในเรื่องของการจะปกป้องศาสนานี้ให้ยังคงอยู่บริสุทธิ์อยู่นะครับและก็เป็นที่ประจักษ์ในโลกดุนยานี้นะครับในขณะเดียวกันก็ซิยาสตุดดุนยาเพื่อที่จะทำหน้าที่แทนท่านนบีในเรื่องของการปกครองแผ่นดินนี้นบีในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่นบีทำหน้าที่เป็นนักซิยาสะเป็นนักการเมืองนักปกครองแผ่นดินนี้ซิยาสตุดดุนยานะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราถ้าหากว่าเราจะเป็นคอลิฟะตุลลอฮ์เป็นผู้แทนของอัลเลาะห์ตะอาลาผู้ทำหน้าที่เป็นคอลิฟะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกดุนยานี้เนี่ยหนึ่งเราจะต้องซิยานะตุดดีนปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ตะอาลาและสองซิยาสตุอัดดุนยาซิยานะนะครับซิยานะอัดดีนรักษาศาสนาปกป้องศาสนาสองซิยาสตุอัดดุนยาดุนยาทั้งดุนยานี้เนี่ยเราจะต้องปกครองมันปกครองแบบอิสลามปกครองด้วยกับอิสลามปกครองด้วยกับสันติแห่งอิสลามนะครับนี่คือคนที่ได้รับฉายาที่จะได้รับฉายาเป็นอามีรุลมุมินีนอันอามีรุลมุมินีนอบีฮัฟซินนะครับอันอามีรุลมุมินีนอบีฮัฟซินนี่ซึ่งแปลว่าอบูแปลว่าพ่อนะครับอบีแปลว่าพ่อฮัฟซินแปลว่าอะไรครับนะครับฮัฟซินแปลว่าอะไรซึ่งอบูฮัฟซินตรงนี้นี่เป็นฉายาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในภาษาอาหรับเราเรียกว่าคุนยะนะครับในภาษาอาหรับเราเรียกว่าคุนยะตุนแปลว่าฉายาที่ขึ้นต้นด้วยกับอบูฉายาที่ขึ้นต้นด้วยกับอุมมูนะครับอบูมุศอฟฟาอุมมูมุศอฟฟาอบูมุฮัมมัดอุมมูมุฮัมมัดแต่ฉายานี้เนี่ยไม่ได้เอาชื่อลูกของตัวเองนะครับมาตั้งเป็นฉายาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการมอบหรือเรียกให้กับท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเมื่อครั้งที่ทำสงครามบะดัรในปีที่สองถ้าหากว่าเราถามว่าฮัฟซ์แปลว่าอะไรครับฮัฟซุนแปลว่าสิงโตแล้วสิงโตมันเกี่ยวอะไรกับท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับพี่น้องคงรู้จักและก็ได้ยินอย่างเป็นประจำว่าท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบเป็นคนที่ดุมากๆเป็นคนที่น่าเกรงขามมากๆนะครับเป็นคนที่น่ากลัวมากหมายถึงว่าซอฮาบะห์นี่น่ากลัวดุเดือดอยู่ตลอดเวลาน่ากลัวพร้อมที่จะกัดได้ทุกเมื่อนะครับพร้อมที่จะกัดได้ทุกเมื่อแม้กระทั่งก่อนหน้าที่ท่านจะได้รับท่านจะรับอิสลามเองเนี่ยนะครับได้ยินข่าวว่าน้องสาวของตัวเองเขารับอิสลามเนี่ยโกรธมากๆเดือดมากๆจนกระทั่งออกจากบ้านจะออกจากบ้านไปเนี่ยไปหาท่านนบีมีคนถามว่าจะไปไหนโอ้ท่านอุมัรตอนนั้นยังไม่เข้ารับอิสลามอูรีดูกัตลมุฮัมมัดฉันต้องการที่จะฆ่ามุฮัมมัดออกไปเดือดมากๆจนกระทั่งในยุคสมัยของท่านนบีมีชีวิตก็หลายเหตุการณ์เช่นเดียวกันในช่วงซุลฮุฮุดัยบียะห์ท่านนบีจะไปทำอุมเราะห์เนี่ยแล้วก็ถูกสกัดจากชาวมุชริกีนจนกระทั่งทำพันธสัญญาซุลฮุฮุดัยบียะห์ซึ่งเป็นพันธสัญญาหนึ่งในเงื่อนไขก็คือมุสลิมจะต้องกลับไปก่อนจะไม่สามารถเข้าไปยังเมืองมักกะฮ์ในช่วงเวลานั้นได้เข้าไม่ได้นะครับอุมัรเนี่ยเห็นว่าเสียเปรียบสิเรามาอย่างเขาเรียกว่าอะไรเตรียมไว้ทุกอย่างแล้วนะครับอะไรต่างๆนานาแล้วต้องกลับไปอย่างไม่ได้ทำอุมเราะห์ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยสูญเปล่าสินะครับแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัดสินแล้วว่ากลับอุมัรโกรธมากๆหรือแม้กระทั่งในช่วงที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตจนกระทั่งมีคนกล่าวบอกว่าท่านนบีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วอุมัรโกรธมากๆเพราะประกาศขึ้นมาว่าใครก็ตามที่กล่าวว่านบีเสียชีวิตเนี่ยฉันจะเอาดาบเนี่ยฟันคอเขาทันทีอัลลอฮฺอักบัรท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุอบูฮัฟซินพี่น้องนะครับพ่อสิงโตนะครับพ่อของสิงโตดังนั้นฉายานี้นี่มาด้วยกับบุคลิกภาพของท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเองก็คือเป็นคนที่มีความกล้าหาญนะครับดังเช่นสิงโตนั่นเองไม่ได้มาจากนะครับลูกสาวชื่อลูกสาวของตัวเองนะครับที่
ชื่อฮัฟซะห์เพราะว่าท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่ก็มีลูกสาวที่ชื่อฮัฟซะห์เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นชื่อตรงนี้เนี่ยอบูฮัฟซินไม่ได้มาจากลูกสาวของตัวเองแต่เป็นฉายาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตั้งฉายาให้แก่เขานะครับอบีฮัฟซินอุมัรบินอัลค็อฏฏอบนะครับอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุคือใครครับท่านอุมัรอัลลอฮุอักบัรอุมัรคือใครนะครับถ้าเราถามว่าท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุคือใครนะครับเราสามารถจะตอบได้บ้างอุมัรบินอัลค็อฏฏอบนะครับอบูอะไรล่ะนะครับอบูอะไรนะครับลูกของท่านอุมัรนี่มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าอับดุลลอฮ์บินอุมัรนะครับอับดุลลอฮ์บินอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุชื่อของเขาก็คืออุมัรบินอัลค็อฏฏอบบินนุฟัยลนะครับบินนุฟัยลบินอับดุลอุซซาบินริยาห์ซึ่งสายตระกูลของท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่จะไปเชื่อมหรือไปเจอกับเส้นสายตระกูลของท่านนบีตรงที่อาดีบินกะบนะครับอาดีบินกะบแต่ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับอาดีบินกะบบินลุอัยบินกอลิบนะครับก็คือตรงนี้นี่จะไปบรรจบพบเจอกับสายตระกูลเดียวกันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอบูฮัฟซินฉายาของเขาอัลอาดาวีนะครับมาจากเผ่าอาดาวีนะครับมาจากเผ่าอาดาวีแม่ของท่านชื่อว่าฮันตามะบินติฮิชามบินอัลมุกีเราะห์บินติฮิชามบินอัลมุกีเราะห์ฮิชามบินมุกีเราะห์เนี่ยอัลลอฮ์เป็นแกนนำของมุชริกีนมักกะฮ์นะครับเป็นแกนนำเลยเป็นคนที่มีอิทธิพลมากๆนะครับซึ่งท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่มีความประเสริฐมากมายนะครับมีความประเสริฐมากมายหนึ่งในความประเสริฐที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนะครับได้กล่าวلو كان نبي بعدي لكان عمر ابن الخطاب ถ้าหากว่าจะมีนบีคนใดคนหนึ่งอีกหลังจากที่ฉันนะครับเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าชายคนนั้นที่จะเป็นนบีนั่นก็คือท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับซึ่งเป็นหะดีษนะครับที่บันทึกโดยอัลอิมามอัตติรมิซีนะครับอัลอิมามอัตติรมิซีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานั่นคือความประเสริฐของอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านอุมัรนะครับเสียชีวิตเมื่อไรเอ่ยนะครับท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุเสียชีวิตในปีที่32ฮิจเราะห์นะครับหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับเสียชีวิตในปีที่32นั่นคือท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันอะมีริลมุอ์มินีนอบีฮัฟซินอุมัรบินอัลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับคำว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุแปลว่าอะไรครับขออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทรงพอพระทัยทรงเรฎอเขาทำไมนะครับทำไมเราต้องกล่าวเมื่อเราเอ่ยชื่อบรรดาซอฮาบะห์ขึ้นมาทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องกล่าวคำว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุด้วยในขณะที่คนอื่นนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์แม้กระทั่งในยุคเราเองเนี่ยในยุคสมัยเราปัจจุบันเองเมื่อมีคนตายถ้าคนอาหรับเขาก็จะบอกว่าอัลลอฮุยัรฮัมฮุนะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงเมตตาเขาหรือรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาแต่ทำไมไม่ใช่รอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องครับบรรดาซอฮาบะห์คือบุคคล VIP ที่สุดเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทรงเลือกมาเป็นซอฮาบะห์ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกนะครับและเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى คอนเฟิร์มแล้วนะครับบรรดามุฮาญิรินซอฮาบะห์ที่เป็นผู้อพยพจากเมืองมักกะฮ์มายังเมืองมะดีนะห์หรือชาวอังซอรผู้ที่เป็นชาวมะดีนะห์เดิมเนี่ยอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้การันตีพวกเขาแล้วนะครับยืนยันและพวกเขาเนี่ยเป็นคนดีอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวว่าوالسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه ในซูเราะตุตเตาบะห์อายะห์ที่100และอายะห์นี้ก็เป็นคำตอบให้กับเราว่าทำไมเราต้องกล่าวรอฎิยัลลอฮุอันฮุให้กับบรรดาซอฮาบะห์ถ้าผู้ชายรอฎิยัลลอฮุอันฮุถ้าผู้หญิงรอฎิยัลลอฮุอันฮาถ้าหลายคนรอฎิยัลลอฮุอันฮุมถ้า2คนรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นี่กล่าวเองนะครับและบรรดาบุคคลชนกลุ่มแนวหน้ากลุ่มแรกจากมุฮาญิรินและก็อันซอรนะครับพี่น้องเข้าใจนะมุฮาญิรินนะครับมุฮาญิรินหมายถึง
บรรดาผู้ที่อพยพมาพร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันซอรแปลว่าบุคคลที่อยู่มะดีนะห์รอต้อนรับนบีและก็ให้ความช่วยเหลือกับท่านนบีนะครับมินัลมุฮาจิรีนวัลอันซอรวัลลดีนัตตะบะอูฮุมและบุคคลที่เจริญรอยตามพวกเขาเนี่ยนะครับบรรดาตาบีอินลูกศิษย์ของซอฮาบะห์และก็ชนกลุ่มหลังจากนั้นเนี่ยรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎูอันอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทรงริฎอพวกเขาอัลลอฮุอักบัรนี่คืออายะห์ที่บ่งบอกว่าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เนี่ยริฎอพวกเขาอีกอายะห์หนึ่งในซูเราะตุอัลฟัตฮ์ละกัดรอฎิยัลลอฮุอันิลมุอ์มินีนอิซยุบายิอูนตะฮ์ตัชชะญะเราะห์นะครับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทรงริฎอแล้วบรรดามุมินนะครับที่พวกเขาได้ทำการมุบายะห์นะครับให้พันธสัญญาใต้ต้นไม้ซึ่งบรรดามุมินีนนี้นี่ครอบคลุมทั้งบรรดาผู้ที่เป็นซอฮาบะห์ที่เป็นมุฮาจิรินและซอฮาบะห์ผู้ที่เป็นอัลอันซอรนะครับนี่เป็นอายะห์ที่บ่งบอกว่าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ริฎอพวกเขาและเราเองก็สมควรที่จะขอดุอาให้กับอัลลอฮ์เนี่ยให้กับพวกเขาเนี่ยให้อัลลอฮฺ تعالى ทรงริฎอพอใจพวกเขาตามที่อัลลอฮฺ تعالى ได้กล่าวในกุรอานนะครับเราเรียกในภาษาอาหรับว่าอัตตะรัดดีนะครับอัตตะรัดดีตารอดอยาไม่มีติเตะไม่มีจุดนะครับอัตตะรัดดีมีติเตะอัตตะรัดดีนะครับก็คือการกล่าวรอฎิยัลลอฮุอันฮุมอันอามีรุลมุอ์มินีนอบีฮัฟซอุมารบินุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวนะครับท่านอุมัรเล่าว่าฉันได้ซะมิอ์ตุท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่เล่าว่าซะมิอ์ตุฉันได้ยินฉันได้ฟังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลุฉันได้ยินคำว่าฉันได้ยินนะครับพี่น้องในภาษาอาหรับก็คือซะมิอ์ตุนะครับในภาษาอาหรับก็คือซะมิอ์ตุซึ่งหะดีษบทนี้เนี่ยบ่งบอกว่าท่านอุมัรรับรองรับประกันเองว่าท่านนี่ได้ฟังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับหูของตัวเองนี่นะครับซะมิอ์ตุพี่น้องเห็นหรือเปล่าครับซะมิอ์ตุฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่านะครับในการรับหะดีษนะครับในการรับหะดีษนี่คำว่าซะมิอ์ตุนี่เป็นคำที่สูงที่สุดนะครับซึ่งในการรายงานหะดีษของซอฮาบะห์เองหรือลูกศิษย์ของซอฮาบะห์ที่รับจากซอฮาบะห์หรือลูกศิษย์ของลูกศิษย์ซอฮาบะห์ที่รับการต่อมานี่นะครับมีหลายสำนวนที่ใช้กันมีซะมิอ์ตุมีกาลฮัดดะซะนาได้รายงานให้แก่เรากาลฮัดดะซะนีได้รายงานให้แก่ฉันเราเนี่ยแปลว่าฟังในช่วงเวลานั้นหลายๆคนกาลฮัดดะซะนีได้รายงานให้แก่ฉันเป็นการรูปแบบรายงานนะครับคนเดียวอาจจะไปฟังคนเดียวแต่คำว่าซะมิอ์ตุนี่มันสูงที่สุดเพราะอะไรครับเพราะเป็นการบ่งบอกว่าหะดีษบทนี้นี่ยืนยันว่ารับเองไปเอาเองแล้วก็ฟังเองด้วยกับหูของตัวเองอัลลอฮฺอักบัรและซอฮาบะห์เนี่ยอุดูลเป็นคนดีไม่มีทางโกหกอย่างแน่นอนตัวเองไม่ได้ฟังแล้วมาบอกว่าฟังเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะซอฮาบะห์เราจะไปบอกว่าซอฮาบะห์เป็นคนไม่ดีซอฮาบะห์เป็นคนที่ชอบโกหกไม่ได้บาปใหญ่ถ้าหากว่าเรานั้นไปสาปแช่งไปพูดจาไม่ดีใส่บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะมิอ์ตุฉันได้ยินนะครับท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนี่ซะมิอ์ตุฉันได้ฟังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ารอซูลุลลอฮ์นะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลก็คือก็คือรอซูลของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับศาสนทูตของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى รอซูลนะครับมีทั้งหมดเท่าไหร่มี310กว่าคนถามว่าบรรดารอซูลมีเท่าไหร่ครับจำนวน310กว่าคนในขณะที่อัมบิยะหรือบรรดานบีมีทั้งหมด100,000นะครับ100,000มิอะตุอัลฟวะอัรบะอะตะวะอิชรูนะอัลฟันนะครับ120,000นะครับ24,000 กว่านบีแต่จำนวนนี้นี่เป็นการให้ทัศนะของอุลามะแต่ไม่มีหลักฐานที่ยืนยันหรือมีการรายงานจากท่านนบีโดยตรงอย่างถูกต้องว่าจำนวนซอฮาบะห์แค่นี้แต่อุลามะส่วนใหญ่นะครับมีการพูดถึงจำนวนประมาณนี้ข้อแตกต่างระหว่างรอซูลกับนบีแตกต่างกันอย่างไรนะครับรอซูลคือคนที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى สั่งใช้ให้เขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเผยแพร่สารถูกสั่งใช้ให้เผยแพร่สารนะครับในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหรือคนที่เป็นนบีนี่คือคนที่ได้รับวะฮยูแต่ไม่ได้ถูกสั่งใช้นะครับแต่ไม่ได้ถูกสั่งใช้ให้
ให้ให้ปฏิบัติยกตัวอย่างเช่นนบีขดิรกับนบีมูซานบีขดิรนี่นะครับมีบางทัศนะที่บอกว่านบีขดิรนะครับเป็นนบีบางทัศนะบอกว่าไม่ได้เป็นนบีแต่เป็นแค่ชายซอลิห์นะครับชายซอลิห์หรือชายที่ดีคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับโอเคเรายึดทัศนะของนบีขดิรเป็นนบีขดิรเนี่ยนะครับเป็นนบีได้รับวะฮยูแต่ไม่ได้ถูกสั่งใช้ให้เผยแพร่วะฮยูนั้นในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนบีด้วยได้รับวะฮยูด้วยและก็เป็นรอซูลด้วยถูกสั่งใช้ให้มีการถ่ายทอดด้วยนี่คือข้อแตกต่างนะครับพี่น้องสามารถที่จะจดได้ข้อแตกต่างระหว่างรอซูลกับนบีรอซูลกับนบีทุกคนเนี่ยได้รับวะฮยูนะครับนบีเขาเรียกว่านบีทุกคนรอซูลทุกคนนะครับไม่ได้เป็นนบีแต่นบีทุกคนเป็นรอซูลถูกต้องไหมเอ่ยไม่ถูกต้องสินะครับจำนวนรอซูลทั้งหมด310กว่าคนจำนวนนบีแสนกว่าคน124,000นะครับแต่รอซูลคือคนที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้ให้เขาเนี่ยเผยแพร่สารในขณะที่นบีนี่นะครับได้รับวะฮยูแต่ไม่ได้ถูกนะครับไม่ได้ถูกสั่งใช้ไม่มีการสั่งใช้จากอัลลอฮฺตะอาลาให้มีการถ่ายทอดสารที่ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อใดก็ตามที่นบีท่านใดได้รับวะฮยูด้วยถูกสั่งใช้ให้เผยแพร่สัจธรรมนั้นด้วยถือเป็นรอซูลถือเป็นรอซูลนะครับนี่คือรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่านี่คือเราเรียกว่าสนัดหรือสายรายงานซอฮาบะห์รับหะดีษบทนี้จากท่านนบีนะครับและหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่าอินนัมัลอาอ์มาลุบินนิยาตนะครับอินนัมัลอาอ์มาลุบินนิยาตนะครับสีอะไรเอ่ยสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนะครับข้อที่8การงานทั้งหลายนั้นขึ้นอยู่กับเนียตนะครับการงานทั้งหลายนั้นขึ้นอยู่กับเนียตการงานของเราเนี่ยนะครับที่เรากระทำกันที่เราปฏิบัติกันในวันนี้นี่แม้กระทั่งการงานที่เป็นอิบาดะห์หรือการงานที่ไม่ได้เป็นอิบาดะห์แปลว่าอะไรครับเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งที่เป็นเพื่อการใกล้ชิดหรือเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่อิบาดะห์เนี่ยเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะครับวันนี้การกระทำทุกอย่างของเราจำเป็นต้องมีเจตนาทุกการงานที่เราปฏิบัตินะครับโดยมนุษย์ทุกคนที่มีสติปัญญาและก็สามารถเลือกปฏิบัติได้ในวันนี้เนี่ยเขาจะปฏิบัติอะไรก็ตามแต่จะต้องมีเจตนาทั้งสิ้นเป็นไปไม่ได้ที่เราบอกว่าคุณจงไปขับมอเตอร์ไซค์แล้วเขาไม่มีเจตนาและเขาเดินไปที่มอเตอร์ไซค์โดยไม่มีเจตนาไม่ได้นะครับถ้าหากว่าเขามีสติปัญญานะยกเว้นคนบ้าที่ไม่มีสติปัญญาเนี่ยเขาจะปฏิบัติโดยที่ไม่ต้องมีเนียตแต่ถ้าหากว่าใครก็ตามที่มีสติปัญญาและสามารถเลือกปฏิบัติได้เนี่ยทุกการกระทำของเขาล้วนแล้วมีเจตนามีเนียตทั้งสิ้นเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะปฏิบัติสิ่งใดโดยที่ไม่มีเจตนาแต่ว่าเจตนาของแต่ละคนนี่แตกต่างกันต่อให้ปฏิบัติในสิ่งเดียวกันก็ตามคนสองคนละหมาดซุฮรีเป็นการละหมาดชนิดเดียวกันประเภทเดียวกันแต่นายกกับนายขอเนี่ยถามว่าเจตนาเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนการันตีคอนเฟิร์มว่าไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนระดับการเนียดระดับการตั้งเจตนาเนี่ยอาจจะดีทั้งสองแต่ระดับการตั้งเจตนาที่ดีนี่แตกต่างเหมือนกันนะครับแตกต่างเหมือนกันดังนั้นผู้รู้หะดีษจึงบอกว่าสำนวนนี้เนี่ยนะครับเป็นสาเหตุเป็นซะบับเป็นฐานหลักอัสสของการที่จะเกิดขึ้นซึ่งการงานนะครับเป็นซะบับสาเหตุที่จะทำให้เกิดการงานคืออะไรครับการงานนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยกับเนียดถ้าไม่มีเนียดเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มีเนียดเกิดขึ้นไม่ได้นะครับอินนัมัลอามาลุบินนียาตนะครับแต่ก็มีผู้รู้นะครับอธิบายว่าอินนัมัลอามาลุบินนียาตตรงนี้นี่แปลว่าการงานจะถูกต้องหรือเป็นที่ยอมรับหรือเป็นที่ตอบรับได้ต้องด้วยกับเจตนาเท่านั้นนะครับหรือก็มีให้ความหมายว่าการงานจะดีหรือจะเสียจะถูกตอบรับหรือจะถูกปฏิเสธจะได้รับผลบุญหรือไม่ขึ้นอยู่กับเจตนานะครับและการงานที่เราหมายถึงตัวนี้การงานที่เป็นภาคอิบาดะห์นะครับการงานที่เป็นภาคอิบาดะห์แปลว่าอะไรครับโอเคเรามาเข้าสู่ความหมายอิบาดะห์แปลว่าอะไรนะครับอิบาดะห์แปลว่าคุลลุมายุฮิบบุฮุลลอฮุวะยัรฎอฮุ
นะครับมินกอลินเอาฟะลินกุลอักวาบินกุลอักวาลินอัฟอาลินอัลซาฮิรตุวัลบาตินะหมายถึงทุกการกระทำทุกคำพูดที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรักนะครับที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรักและก็ที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงเรฎอการกระทำใดก็ตามแต่ที่เราปฏิบัติแล้วอัลลอฮฺ تعالى เรฎอนั่นแหละคืออิบาดะห์คำพูดใดที่เราพูดออกมาแล้วอัลลอฮฺ تعالى ทรงเรฎอทรงรักนั่นแหละคือการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะครับนี่คือความหมายของอิบาดะห์นะครับนี่คือความหมายของอิบาดะห์ที่เรากำลังปฏิบัติดังนั้นอิบาดะห์ไม่ใช่เฉพาะการที่เราละหมาดไม่ใช่เฉพาะการที่เรานั้นถือศีลอดการทำฮัจญ์เพียงอย่างเดียวแต่ทุกความดีที่เราทำไปเพื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะครับล้วนแล้วเป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทั้งสิ้นคำว่าเนียดนะครับมาจากคำว่านาวาในภาษาอาหรับซึ่งแปลว่าเจตนาแต่ผู้รู้มักจะให้ความหมายหรือมักจะใช้คำว่าเนียดเนี่ยด้วยกับสองความหมายด้วยกันหนึ่งเพื่อแยกแยะระหว่างอิบาดะห์ด้วยกันนะครับแบบไหนเอ่ยเช่นคนหนึ่งละหมาด4เราะกาอะห์เหมือนกันอีกคนหนึ่งก็ละหมาด4เราะกาอะห์เหมือนกันนะครับบางทีเราเข้าใจว่าสองคนนี้นี่ละหมาดซุฮรีแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าในหัวใจของคนหนึ่งเนียดละหมาดอัสรีเพราะ4เราะกาอะห์เหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันละหมาดซุฮรี4เราะกาอะห์เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่ากำลังกอดออยู่กำลังชดอยู่เป็นต้นหรือแยกแยะระหว่างอาดะห์แปลว่าอะไรครับอาดะห์แปลว่ากิจวัตรประจำวันทั่วไปกิจวัตรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นอิบาดะห์กินข้าวอาบน้ำนะครับเพื่อที่จะแยกแยะระหว่างอาดะห์ด้วยกันนะครับอาดะห์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะอาบน้ำหรืออะไรก็ตามแต่เป็นต้นอาดะห์ด้วยกันกิจวัตรทั่วไปหรือระหว่างอิบาดะห์กับอาดะห์นะครับอิบาดะห์กับอาดะห์อิบาดะห์เราเข้าใจอาดะห์ก็คือกิจวัตรทั่วไปเราจะรู้ได้อย่างไรหรือเราจะนับการงานหนึ่งให้เป็นอิบาดะห์หรืออาดะห์เนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับเจตนาของการเจตนาแต่ละคนและประการที่สองเพื่อแยกแยะระหว่างเพื่อแยกแยะเจตนารมณ์ที่แท้จริงก่อนการงานก็หะดีษบทนี้แหละที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับคนหนึ่งเนียดดีอีกคนหนึ่งเนียดไม่ดีอีกคนหนึ่งเนียดเพื่อที่จะโชว์ริยะอีกคนหนึ่งเนียดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเหล่านี้เพื่อแยกแยะเจตนารมณ์ที่แท้จริงของการงานดังนั้นบรรดาซะลัฟในอดีตนี่มักจะให้ความสำคัญกับเนียดมากๆนะครับมักจะให้ความสำคัญกับเนียดมากๆจนกระทั่งบางคนบอกว่าฉันเนี่ยไม่ยอมฉันจะพยายามให้กับเขาเรียกว่าจะพยายามให้ทุกกิจวัตรทั้งวันหรือ24ชั่วโมงของฉันเนี่ยเป็นอิบาดะห์ได้รับผลบุญของอัลเลาะห์ได้รับผลบุญจากอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งสิ้นนะครับซุบัยด์นะครับซุบัยด์มีซะลัฟท่านหนึ่งชื่อว่าซุบัยด์บินฮาริษอัลยามีเสียชีวิตในปีที่122ฮิจเราะห์เขาบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยฉันรักที่จะเอานียะห์นี่ไปเติมใส่ในทุกการกระทำของฉันทั้งหมดเลยحتى في الشراب والأكل แม้กระทั่งช่วงเวลาที่ฉันดื่มน้ำหรือกินการดื่มน้ำของเราการกินของเราเป็นแค่กิจวัตรแต่ถ้าหากว่าเรากินเพื่อให้อิ่มเพื่อให้แข็งแรงอีกคนหนึ่งกินเพื่อที่จะให้มีแรงเพื่อทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยสองคนนี้แตกต่างกันได้รับผลบุญจากอัลเลาะห์ตะอาลาอีกคนหนึ่งไม่ได้รับขึ้นอยู่กับเนี่ยนะครับแม้กระทั่งการออกไปทิ้งขยะซุบัยรอัลยามีก็ได้กล่าวเช่นเดียวกันว่าอินวีฟิคุลลิชัยจงเนียดในทุกการงานทุกอย่างเลยฮัตตาฟีคุรูจิกะอิลัลกุนาซะแม้กระทั่งคุณจะออกไปทิ้งขยะหน้าบ้านก็จงเนียดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทิ้งเนี่ยยาอัลลอฮ์วันนี้แม่เราสั่งให้เราล้างจานวันนี้แม่เราสั่งให้เราเนี่ยกวาดบ้านวันนี้แม่เราสั่งให้เราไปทิ้งขยะเนียดก่อนครับพี่น้องยาอัลลอฮ์ขอให้ฉันทิ้งขยะกวาดบ้านล้างจานนี้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจะได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ด้วยนี้เองกฎข้อหนึ่งนะครับของผู้รู้เขาบอกว่าอิบาดะห์ของผู้ที่หลงลืมเป็นอาดะห์และอาดะห์ของผู้ที่มีชีวิตชีวาเนี่ยเป็นอิบาดะห์หลายคนนะครับเขาทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอยู่แต่เขาเนี่ยหลงลืมในการที่จะเนียดให้บริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ตะอาลาจึงทำให้อิบาดะห์ของเราอิบาดะห์ของเขาเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับกิจวัตรทั่วไปเท่านั้นเองหรือผู้ที่เขามีความรู้มีความกระตือรือร้นมีชีวิตชีวาหน่อยเขาเพียงแค่ต้องการทำอาดะห์เหมือนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้แหละแล้วทิ้งขยะล้างจานไปอะไรอีกนะครับกวาดบ้านเป็นอาดะห์แต่เขามีความรู้ไงเขามีความฉลาดไงเขาเนียดสิ่งเหล่านี้จากอาดะห์คือกิจวัตรทั่วไปให้เป็นอิบาดะห์ด้วยเหตุนี้อุลามะบอกว่า
อันนียะตุติจาระตุลอุลามะการตั้งเจตนาถือเป็นเครื่องหมายการค้าของผู้ที่มีความรู้ดังนั้นคนที่ฉลาดคนที่มีได้รับกำไรมากที่สุดคือคนที่ใช้ชีวิต24ชั่วโมงนะ24ชั่วโมงได้รับผลบุญทั้ง24ชั่วโมงไปนั่งประชุมที่ร้านกาแฟไปนั่งประชุมที่ไหนก็ตามแต่เป็นการงานทั่วไปแต่เราเนียดนะครับเราไปซื้อผักให้ภรรยาเราไปช้อปปิ้งที่ห้างอาเซียนมอลเป็นต้นนะครับโฆษณาอาเซียนมอลหน่อยนะครับเราเนียดเราเติมเต็มเนียดของเราจากเดิมที่มันไม่มีเนียดไปเพื่อให้เป็นการงานจำเป็นต้องไปเนี่ยให้เป็นเนียดสิเราจะพบว่า24ชั่วโมงของเรานั้นถ้าหากว่าเราสามารถเติมเนียดในแต่ละวินาทีได้เนี่ยนะครับเราก็จะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะครับพี่น้องประการต่อมานะครับวะอินนามะลิคุลลิมริอิมมานาวานะครับวะอินนามะลิคุลลิมริอิมมานาวานะครับวันนี้เรามาเรียนเหมือนเรียนออนไลน์นะเหมือนสอนนักเรียนระดับมัธยมเรียนออนไลน์เลยนะครับแท้จริงสำหรับทุกคนนั้นคือสิ่งที่เขาได้ตั้งเจตนาไว้นะครับซึ่งตรงนี้อุลามะบอกว่านี่คือนาทีจะนี่คือนาทีจะนี่คือผลลัพธ์ที่เราจะได้รับหลังจากที่เราเนี่ยอินนามัลอามาลุบินนียะเราตั้งเจตนาแล้วทุกคนจะได้รับตามที่เขาได้ตั้งเจตนาหากเขาเจตนาดีได้รับดีหากเขาเจตนาไม่ดีก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีหากเขาเจตนาเฉยเขาก็จะไม่ได้เขาก็จะไม่ได้รับอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นผลบุญหรือแม้กระทั่งจะต้องถูกลงโทษก็ไม่ต้องถูกลงโทษเพราะเขาไม่ได้เจตนาอะไรเลยดังนั้นนี่คือนาทีอย่างนี้คือผลลัพธ์ที่เขาจะได้รับนะครับจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ตามเจตนาที่เขาได้เจตนาไปดังนั้นประโยคนี้และประโยคก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับถือเป็นตัวชี้วัดเลยเป็นมีซานเป็นตัวชี้วัดของการงานเลยนะครับแต่เป็นประเภทตัวชี้วัดที่อยู่ภายในบ้อตินที่อยู่ในหัวใจอ่ะมองไม่เห็นน่ะแล้วถามว่าตัวชี้วัดภายนอกล่ะซอฮิรคืออะไรล่ะคือหะดีษไอชะห์ที่เราจะเรียนบทที่5นะครับหลังจากนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับนั่นก็คือข้อที่16ตัวชี้วัดหรือเงื่อนไขที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับการงานของเรานั้นคือความอิคลาสที่อยู่ในใจภายในและที่สองก็คือการปฏิบัติที่ถูกต้องตามแบบฉบับสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเราจะเรียนในหะดีษบทที่5นะครับหะดีษนะครับไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับอินชาอัลลอฮ์ดังนั้นพี่น้องครับเงื่อนไขของเรานะครับแม้ว่าเราจะยังไม่ถึงหะดีษบทที่5แต่เงื่อนไขของเราการงานของเราอิบาดะห์ของเราโดยเฉพาะอิบาดะห์ของเราที่เราเนียดถ้าเราไปทิ้งขยะแล้วเราเนียดเราจะได้ตอบรับต่ออัลเลาะห์ตะอาลาได้ผลบุญเนี่ย2เงื่อนไขและเป็น2เงื่อนไขที่จำเป็นจะขาดเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งไม่ได้1อิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ตะอาลาหะดีษนี้ที่เรากำลังเรียนอยู่2คือการปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาในโลกดุนยานี้ให้เรามีชีวิตและวันหนึ่งเราจะตายจุดประสงค์ของการมีชีวิตในโลกดุนยานี้เพื่ออิบาดะห์แต่อิบาดะห์ที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ต้องการเนี่ยในซูเราะตุตะบารักัลลซีบิยะดิฮิลมุลกนะครับอัลลอฮฺ تعالى ได้กล่าวว่าฮุวัลลซีฆะลักัลเมาตะวัลฮะยาตะลิยะบลุวะกุมอัยยุกุมอัห์ซะนุอะมะลานะครับคืออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ให้เรามีชีวิตนะครับให้เราตายวันหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อที่อัลลอฮฺ تعالى เนี่ยจะทดสอบจะดูว่าเราในหมู่ที่เป็นบ่าวของพระองค์เนี่ยใครที่มีการงานที่ดีที่สุดอัห์ซะนุอะมะลานี่แหละคือมาตรฐานที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบรับการงานนะครับมาตรฐานที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบรับการงานของเรานั้นต้องเป็นการงานที่อัห์ซันที่ดีที่สุดที่ควอลิตี้ที่สุดอัลฟุฎอยลบินอิยาดนะครับเสียชีวิตในปีที่187เขาบอกว่าอัห์ซะนุอะมะลาคุณลักษณะของอัห์ซะนุอะมะลาไออัคลาซุฮุวะอัศวะบุฮุคือการงานที่มีความอิคลาสมากที่สุดและการงานที่มีความถูกต้องมากที่สุดไม่ใช่ถูกต้องอย่างเดียวไม่ใช่อิคลาสอย่างเดียวแต่ต้องมากที่สุดการงานใดก็ตามที่มีความอิคลาสเป็นอย่างมากแต่ไม่ถูกต้องตามแบบฉบับของท่านนบีอัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับการงานใดก็ตามที่ถูกต้องเป๊ะๆเหมือนกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยแต่ไม่มีความอิคลาสอัลลอฮฺตะอาลาไม่ตอบรับศูนย์เปล่านะครับแต่การงานที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับคือการงานที่จะต้องมีความอิคลาสและก็จะต้องมีความถูกต้องตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับต่อไปนะครับข้อที่17นะครับ فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่การอพยพของเขามีเจตนาเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ดังนั้นการอพยพของเขาก็จะเป็นไปเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์
นะครับหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าการงานทั้งหมดขึ้นอยู่กับเจตนาตัวชี้วัดที่จะได้รับผลบุญนะครับที่จะได้รับผลบุญหรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเจตนาหลังจากนั้นนบีได้ยกตัวอย่างซึ่งเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพโดยที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่างการงานอิบาดะห์ที่เป็นประเภทเดียวกันแต่มีเจตนาที่แตกต่างกันนะครับคำว่าฮิจเราะห์ฟะมันกานัตฮิจเราะตุฮูคำว่าฮิจเราะห์แปลว่าอพยพมาจากคำว่าฮะญรซึ่งแปลว่าละทิ้งในภาษาอาหรับแปลว่าละทิ้งหมายถึงการอพยพเคลื่อนย้ายจากเมืองที่ปฏิเสธศรัทธาไปยังเมืองอิสลามหรือประเทศที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยกาเฟรไปยังประเทศอิสลามเช่นนะครับคำว่าฮิจเราะห์นะครับมาจากคำว่าฮะญรในภาษาอาหรับแปลว่าละทิ้งนะครับการอพยพทิ้งเมืองที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาไปยังประเทศที่มีอิสลามที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเช่นการฮิจเราะห์จากมักกะฮ์ไปยังเมืองมะดีนะห์หรือจากเมืองที่ไม่มีความสันติไปยังเมืองที่มีความสันติสงบสุขมากขึ้นเช่นการฮิจเราะห์ของบรรดาซอฮาบะห์จากเมืองมักกะฮ์ไปยังเมืองไปยังเมืองฮะบะชะห์นะครับไปยังเมืองฮะบะชะห์นะครับนั่นคือความหมายของฮิจเราะห์ประเภทของฮิจเราะห์นะครับประเภทของการอพยพเนี่ยมี3อพยพจากสถานที่ไม่ดีนะครับจากประเทศที่ปฏิเสธศรัทธาไปยังประเทศอิสลามหากกรณีที่อยู่ในเมืองปฏิเสธศรัทธาแล้วเราไม่สามารถที่จะแสดงความเป็นมุสลิมเนี่ยอันนี้เนี่ยวาญิบเราต้องอพยพแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในประเทศที่กาเฟรแต่เราสามารถที่จะแสดงความเป็นมุสลิมของเราได้ละหมาดได้ถ้าจ่ายซะกาตได้อาซานได้หรือเป็นต้นอะไรก็ตามแต่งกายในรูปแบบมุสลิมได้อิสลามได้เนี่ยสิ่งนี้เนี่ยไม่ถือว่าเป็นวาญิบแต่สุนัตถ้าเขาจะอพยพนะครับส่วนการอพยพจากประเทศอิสลามอยู่ประเทศอิสลามดีๆแล้วจะอพยพไปยังเมืองที่เป็นกาเฟรสามารถกระทำได้ด้วยกับ3เงื่อนไข1ต้องมีความรู้ครับนะครับเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราไปอยู่ประเทศที่ไม่ได้มุสลิมหรือมีชุบฮะห์มีสิ่งคุมเครือมากมายที่เขาพยายามที่จะโยนใส่เราจนกระทั่งมีบางคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมุสลิมให้มานับถือศาสนาอื่นหรอกศาสนาเราหรอกศาสนาคริสเตียนศาสนาอะไรก็ตามแต่เพียงพอแล้วที่เรานั้นจะโยนชุบฮะห์สิ่งคุมเครือให้แก่เขาแล้วเขาเนี่ยอยู่ชักกิกุเกิดข้อสงสัยในศาสนาของตัวอิสลามของฉันถูกต้องไหมแต่นั้นต้องมีความรู้ที่มากพอที่จะจัดการกับชุบฮะห์เมื่อใดก็ตามที่เราอพยพไปอยู่ประเทศที่เป็นประเทศปฏิเสธศรัทธา2ต้องมีศาสนาที่แข็งแรงพอที่จะปกป้องเขาได้นะครับนี่ศาสนาเพราะว่าอย่าลืมว่าเราไปอยู่ในประเทศที่ไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยซินาการพนันต่างๆนั้นนะครับทุกประเภทของความชั่วร้ายมีหมดในประเทศที่ไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับดังนั้นเราต้องมีศาสนาที่แข็งแรงพอ3มีความจำเป็นเช่นบ้านเราไม่มีความรู้แพทย์จำเป็นต้องไปเรียนอเมริกาแล้วก็เรียนเสร็จก็กลับมาอันนี้มีความจำเป็นต้นนะครับซึ่งความจำเป็นตรงนี้เนี่ยแต่ละคนรู้ดีนะครับรู้ดีและมันสามารถที่จะบ่งบอกถึงเนียดของเราได้อพยพหรือฮิจเราะห์ประเภทที่2คืออพยพจากการงานที่ไม่ดีเช่นละทิ้งนะครับหรือเช่นละทิ้งการงานที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวัลมุฮาจิรุมันฮะจเราะมานะฮัลลอฮุอันฮุหะดีษในงานบุคอรีมุสลิมและผู้ที่อพยพคือผู้ที่อพยพจากสิ่งที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงห้ามหมายถึงละสิ่งที่เป็นความชั่วหรือสิ่งที่ไม่ดีข้อที่3ก็คือการอพยพจากผู้ที่กระทำความชั่วคนหนึ่งเขาทำผิดนะครับเขาทำเมาะเสียดนี่ก็เรากำลังพูดถึงคนที่เป็นมุสลิมนะเราสามารถที่จะเนียดเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะบอยคอตเขาอพยพเขาไม่คุยกับเขาไม่ให้สลามเขานะครับดังเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของท่านนบีกะอับบินมาลิกและซอฮาบะห์อีก 2-3 คนเนี่ยที่ไม่ได้เข้าร่วมสงครามตะบูกพร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งนบีและบรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่เมืองมะดีนะห์เนี่ยบอยคอตพวกเขาเนี่ยเป็นเวลา50 ปีไม่สลามไม่พูดคุยด้วยไม่อะไรด้วยทุกอย่างนะครับและจนกระทั่งเหลือเวลาอีก10 วันนบีเนี่ยสั่งให้3 คนนี้เนี่ย
อยู่แยกกับคนที่เป็นภรรยาของตัวเองให้อยู่โดดเดี่ยวบอยคอตแบบนี้นี่ถ้าหากว่าเราบอยคอตอพยพจากคนที่จะกระทำความชั่วเพื่อที่จะให้เขารู้ตัวรู้สึกผิดแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวเนี่ยอันนี้ได้แต่ถ้าหากว่าเขาอยู่ดีๆไม่ได้อยู่ดีๆต่อให้เขาจะทำผิดก็ตามแต่เราไม่ได้เนียดเพื่อที่จะให้เขาเปลี่ยนแปลงนะครับแต่อยู่ดีคือตามอารมณ์อ่ะอยู่ดีๆไม่อยากจะคุยไม่อยากจะพูดคุยไม่อยากจะทักไม่อยากจะอะไรด้วยเนี่ยแบบนี้ไม่ได้เพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามลายะฮิลลุไม่อนุญาตสำหรับคนคนหนึ่งอัยยะฮจุรอะคาฮูมุสลิมฟาวกะซะลาซิลายาลินนะครับไม่อนุญาตให้เขาเนี่ยอพยพหรือบอยคอตพี่น้องของเขาไม่พูดคุยมากกว่า3 คืนเจอเขาพอเจอกันแล้วเนี่ยหันหลังซึ่งกันและกันคนนี้ก็หันหลังซึ่งกันและกันนะครับดีที่สุด2 คนนี้ก็คือใครก็ตามที่เริ่มต้นทักสลามก่อนแล้วก็คืนดีก่อนแม้ว่าเขาคนนั้นไม่ได้เป็นคนที่ผิดก็ตามนะครับนี่คืออพยพนะครับดังนั้นหากเจตนารมณ์เพื่อให้เขากลับเนื้อกลับตัวเนี่ยอันนี้ได้นะครับเพราะมีหลักฐานหากว่าไม่ได้เพื่อเจตนารมณ์นี้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตและผู้ใดก็ตามที่อพยพของเขาเพื่อโลกนี้ที่เขาจะได้รับผลประโยชน์ในโลกดุนยานี้ตำแหน่งเงินทองเงินเดือนหรือเพื่อผู้หญิงที่เขาจะแต่งงานด้วยอพยพจากที่นี้ไปยังที่นี้จากนาราไปนราธิวาสเพื่อแต่งงานอย่าแต่งงานกับผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นเองดังนั้นการอพยพของเขาก็เป็นไปตามความประสงค์หรือเจตนาที่เขาได้เนียดไปนะครับได้เนียดไปดังนั้นนี่คือตัวอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เอามาเป็นตัวอย่างให้แก่เราการงานอื่นๆนี่เป็นแค่ตัวอย่างการงานอื่นก็มาวัดแบบนี้แหละการละหมาดก็มาดูแบบนี้แหละนะครับก็ใช้ตัววัดตัวชี้วัดเดียวกันที่ท่านนบีใช้กับการฮิจเราะห์นี้นะครับถ้าเนียดดีก็ดีถ้าเนียดไม่ดีก็ไม่ดีนะครับสุดท้ายนะครับรูปลักษณ์หรือประเภทของการงานที่ไม่ได้ปฏิบัติเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาประเภทของการงานที่ไม่ได้ปฏิบัติเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลามีแบบไหนบ้างมี2แบบมี3แบบแล้วกัน1ริยะ 100% 2 50เพื่ออัลเลาะห์ 50% ริยะและประการที่3ก็คืออิคลาส 100% ริยะ 100% ก็คืออันนี้นี่เอกฉันท์เลยนะของบรรดาอุลามะบอกว่าโมฆะศูนย์เปล่านะครับโมฆะศูนย์เปล่านะครับริยะ 100% โมฆะไม่ได้รับอะไรเลยอัลลอฮุลิยาซุบิลลาฮิมินซาลิก2เพื่ออัลลอฮ์ 50% และริยะ 50% หากริยะเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นการงานถือว่าไม่โมฆะอย่างเอกฉันท์ไม่โมฆะนะต้นการงานหากเริ่มต้นการงานเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ถ้าหากว่าริยะเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นการงานเริ่มต้นละหมาดปุ๊บริยะมาแล้วอันนี้โมฆะตั้งแต่ต้นเลยหากเริ่มต้นการงานเพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮฺอักบัรเนี่ยเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่อยู่กลางทางแล้วริยะเข้ามาแล้วเรารู้สึกตัวได้เรารู้ตัวว่าริยะเข้ามาแล้วก็เราพยายามขจัดมันออกไปจนกระทั่งมันออกไปแล้วเนี่ยการงานถือว่าใช้ได้หากมันเข้ามาทีหลังแล้วแต่ยังคงอยู่จนกระทั่งเสร็จจากการงานแล้วเสร็จละหมาดแล้วอิบนุจารีรและอัลอิมามอะห์มัดนะครับมีทัศนะว่าไม่โมฆะนะครับได้รับผลตอบแทนตามเจตนาแรกซึ่งแบบนี้ในกรณีนี้เนี่ยเฉพาะการงานที่มีการเชื่อมโยงระหว่างช่วงเริ่มต้นและก็ช่วงท้ายเช่นการละหมาดเริ่มต้นตักบีรและอิหรอมสิ้นสุดด้วยกับสลามนะครับเริ่มต้นด้วยกับตักบีรกับตุลอิหรอมเสร็จสิ้นด้วยกับสลามนะครับเช่นเดียวกับการถือศีลอดการทำฮัจญ์ส่วนการงานที่ไม่มีการเชื่อมโยงระหว่างช่วงท้ายกับช่วงต้นเริ่มต้นเนี่ยหรือการงานที่ทำครั้งเดียวเสร็จจบเนี่ยเช่นการอ่านกุรอานการซิกิรการบริจาคจะถือว่าโมฆะตั้งแต่มีริยะเข้ามาและจำเป็นที่จะต้องตั้งเนียดใหม่นะครับส่วนคนที่มีความอิคลาส 100% เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะรักเขาและอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้คนอื่นเนี่ยรักเขาด้วยชื่นชมเขาด้วยจนกระทั่งท้ายที่สุดเขาจะได้รับข่าวดีถึงสวรรค์ส่วนสวรรค์อันหอมหวานนะครับนี่คือหะดีษบทนี้ที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวกับหัวใจอัญมณีที่จะถูกพิจารณาเนียดอยู่ตรงไหนครับอันนียะตุมะฮัลลุฮะอัลกัลบุเนียดสถานที่เนียดคือหัวใจครับพี่น้องดังนั้นหัวใจนี่สำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุดด้วยเหตุนี้เองอุลามะผู้รู้อิสลามบอกว่าเนียดสถานที่ของมันคือหัวใจไม่จำเป็นต้องเปล่งออกมาอิบาดะห์เดียวเท่านั้นเองที่จะต้องเปล่งออกมาเปล่งสำนวนออกมาเนียดให้เป็นสำนวนออกมาก็คือการทำฮัจญ์และก็การทำอุมเราะห์เท่านั้นที่นอกเหนือจากนั้นไม่มีการกล่าวเนียดเ
เป็นสำนวนออกมาที่สำคัญที่สุดก็คือต้องกล่าวด้วยกับหัวใจนะครับต้องกล่าวด้วยกับหัวใจนะครับดังนั้นหัวใจนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะลาวะอินนะฟิลญัสดิมุฎฆะห์ในเรือนร่างในร่างกายของเรานี่มีก้อนเนื้อก้อนหนึ่งถ้าหากว่ามันดีร่างกายทั้งหมดก็จะดีถ้าหากว่ามันเสื่อมเสียร่างกายทั้งหมดก็จะเสื่อมเสียไปด้วยอะลาวะฮิยัลกัลบดังกล่าวนั้นก็คือหัวใจดังนั้นหัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นมีซานบาตินเป็นตัวชี้วัดภายในที่อัลลอฮฺตะอาลาจะพิจารณาเราโดยเฉพาะภาระหรือวาระที่เราใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้ที่เพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิบาดะห์ของเราจะถูกตอบรับอยู่ที่หัวใจและอยู่ที่ภายนอกที่เราจะได้ศึกษาต่อหลังจากนี้นะครับในหะดีษอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับสำหรับวันนี้นะครับน่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับไม่รู้ว่าพี่น้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีคำถามหรือมีคำตอบหรือเปล่าที่ผมได้ถามไปข้างต้นว่าอะไรคือความประเสริฐนะครับของการศึกษาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับไม่รู้ว่าพี่น้องมีตอบหรือเปล่านะครับยังไม่มีตอบนะครับมุฟอนาชัดเจนจัมบดิกาชัดเจนอัลฮัมดุลิลละห์สายบุรีชัดเจนหันใหญ่ชัดเจนวังพญาชัดเจนนะครับรูสะมีแลรับชมทั้งครอบครัวครับมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ FC เบลลี่นะครับจากทันโตนะครับชัดเจนนะครับจากทันโตมาชาอัลลอฮ์โควิดไม่รู้เป็นยังไงบ้างทันโตนะครับนัสอัลลอฮ์สลามะตุวะอาฟิยะห์สถานีวิทยุตาวุนชัดเจนนะครับกรุงฉบังติกอชัดเจนนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์บารักัลลอฮุฟีกุมวะบารักัลลอฮุฟีกุมอัยฎอนนะครับม่วงหวานชัดเจนนะครับวันมุตลุตฟีอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับกรุงบางปูนะครับภาพและเสียงชัดเจนนะครับบานังสตาชัดเจนนะครับบานังสตาก็ชัดเจนแล้วก็พี่น้องจากภูเก็ตนะครับทั้งภาพและเสียงครับชัดเจนยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับจากภูเก็ตมาชาอัลลอฮ์เกาะและหนังนะครับเทพาก็ชัดเจนเหมือนกันแล้วก็จากพังงาชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จากนายกของเรานะครับหาดใหญ่ยังนั่งฟังจนจบเลยครับมาชาอัลลอฮ์เนื้อหาชัดเจนนะครับก็อากาศร้อน แล้วก็อะไรหลายๆอย่างหวังว่ามีการปรับปรุงและก็พัฒนาใน EP ต่อไปในสัปดาห์หน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับเอกสารที่ผมได้ขึ้นในหน้าจอสักครู่เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ผมจะแชร์นะครับในไลฟ์นี้นี่ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับพี่น้องสามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้วัฟฟะกะนัลลอฮุวะอียากุมบิมายุฮิบบุยัรฎอวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนซุบฮานะร็อบบิกะร็อบบิลอิซซะติอัมมายัศิฟูนوسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته